ตั้งใจทำงานและหาเงินให้ได้มากๆเพราะชีวิตคนเรามันขับเคลื่อนด้วยเงินไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยคำนินทาเพราะเวลาเราเดือดร้อนมาคนนินทาก็ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราจำไว้นะจงตั้งใจทำงานและหาเงินให้ได้มากๆเพราะชีวิตคนเรามันขับเคลื่อนด้วยเงินจำไว้นะจงตั้งใจทำงานและหาเงินให้ได้มากๆเพราะชีวิตคนเรามันขับเคลื่อนด้วยเงินหาเงินให้ได้ไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยเงินให้ได้มากๆเพราะชีวิตคนเรามันร้อนมาหาเงินให้ได้ไม่ใช่ขับเคลื่อนด้วยเงินให้ได้มากๆเพราะชีวิตคนเรามันร้อนมา